ตอนอยู่มหาลัยหรอได้ยินมาจากไหน ทุกคนเคยเป็นแฟนพี่มาร์ค เราเดินทางมันเหนื่อย แล้วมันเหนื่ ถ้า อย วันหนึ่งถึงโซฟาตัวที่เราอยากนั่ง มันนั่งแล้วมันก็โอเค เฮ้ยนะ ฟังเอาไปตัดเป็นไฮไลท์ได้ดึงให้ชายนะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ เพราะเราเลิกงานแล้วและตอนนี้เรากำลังจะไปหารุ่นพี่คนหนึ่งฮะซึ่งไม่ได้เจอนานมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วจริงๆไม่ค่อยได้คุยกับพี่คนนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เขาเนี่ยชวนฟรังไปออกช่องของพี่เขาเหมือนเราไม่ค่อยมีงานร่วมกันแบบซีนร่วมกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้สนิทกันแต่ว่าในวันนี้มีโอกาสก็เลยอยากจะไปพูดคุยกันค่ะAction ตอนนี้อยู่กับพี่มาร์ช เล่าให้ฟังใช่ไหม ใช่เราให้ฟัง เราให้ พี่ ฟั มาง ร์ชเป็นเกียรติมากที่พี่มาร์ชมาอยู่ในช่องนี้ เป็นเกียรติมากที่ฟังเชิญพี่มาเหมือนกัน จริงเหรอชุดนิสิตเหรอ ชุดนิสิตจุฬา อ๋อย้อนวัยย้อนวัย ย้อนวัยมันเหมือนแบบ ทำไมคะในตอนนั้นมันมีอะไรอะคะ มันไม่มีอะไรมันแค่แบบไอ้หลังกล้องเนี่ยแซวแรง ก็เลยจะมาคุยกับพี่มาร์ชเพราะจริงๆอะฟังรู้สึกว่าฟังอะไม่ค่อยได้คุยกับพี่มาร์ชเลยถึงแม้เราจะแบบเล่นซีรีส์ มีไปญี่ปุ่นกันแบบทริปหนึ่งยาวๆแต่ว่าแบบ พี่มาร์ชกินขี้มูกฟังเลย ใช่กินขี้มูก จริงๆ ตอนนั้นพี่มาร์ชโกรธปะ พี่กินขี้มูกฟังเพราะอะไรเนี่ยพี่กำลังงงอยู่ อารมณ์เสียมากเลยอะฟังว่าพี่มาร์ชต้องโกรธฟังมากแน่ๆคือพี่มาร์ชกินขี้มูกฟังเพราะว่าคือฟังอะไปกินราเมงร้านนี้ก่อนอุบิเหตุขี้มูกแบบภูมิแพ้อากาศหนาวขี้มูกมันไหลลงไป ไม่ในราเมง แต่ไม่มีใครบอกพี่มาร์ช แล้วพี่ ไง ไปซด ใช่ แล้วพี่ไปซดชามฟังทำไมนะ ก็อารมณ์แบบพี่มาร์ชก็เข้ามาเฮ้ยอร่อยไหมร้านนี้แล้วก็กินไง ไม่ฟังเป็นคนแบบนึกออกแล้วก็เป็นเรื่องราวความประทับใจดีกว่า ประทับใจแรก ประทับใจแรก เราทำลายกำแพงที่มันหนาที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งไปแล้วคือการกินขี้มูกกันและกันไม่เคยกินน้ำมูกใครเลยเนี่ย ไม่เราจริงๆอ่ะคือฟังอ่ะตอนแต่ก่อนอ่ะคือฟังไม่ค่อยกล้าคุยกับพี่มาร์ช เพราะอะไรอ่ะ เพราะพี่มาร์ชน่ากลัวรู้ปะก็คือฟังเรียนหญิงล้วนแล้วฟังอ่ะ อ๋อ มาวงการแล้วฟังก็ตกใจกับแบบเขาเจอผู้ชายรวมตัวกัน อ๋อ แบบพี่ท็อปพี่มาร์ชพี่โอ ไอ้ พี่ต่อ พีท ใช่ซึ่งแบบฟังกลัว มันคือแก๊งชายล้วน ใช่ ในแล้วตั้งตัวเป็นใหญ่อะแหละ ใช่ตอนนั้นก็เลยแบบกลัวอยู่คือเรายังไม่เข้าใจผู้ชายเนี่ย ไว้ผู้ชายรวมตัวกันใช่แล้วก็หมายถึงว่าคุยกันแต่ละเรื่องมันจะแบบไม่ค่อยดีอ่ะ อ๋อเข้าใจนะ แต่ว่าวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับแบบชีวิตมหาลัยของพี่มา ได้ ร์ช เลยจุฬารั้วจุฬา แล้วจุฬาใช่ค่ะ อืม พี่มาร์ชเรียนบัญชีใช่ไหม บัญชีพาณิชยศาสตร์และการบัญชีครับ คณะดีครับ พี่มีเหตุผลในการเข้าบัญชี โอเค คือตอนแรกอ่ะพี่จะเข้านิเทศม.5 ม.6พี่เริ่มทำงานในวงการละงานในวงการน่าสนใจ มันดูมีอะไรมากกว่านั้นในช่วงนั้นอ่ะมันมีหนังแบบ GTH ที่ครองใจเด็กวัยรุ่นเราชอบแบบอุ๊ยอยากรู้ว่าเขาทำหนังเรื่องนี้ออกมาได้ยังไง ก็เลยชอบนิเทศพี่ก็เลยสอบไปละบรรดาแล้วก็จะเข้านิเทศ แล้วก็ต้องนิเทศจุฬาแต่มาไม่ให้มาบอกว่าขออันดับหนึ่งเป็นบัญชีที่เข้ามาแล้วชอบรู้สึกว่ามันได้คอนเนคชั่นหนึ่งได้รู้จักคนดีๆมากมายอย่างเช่นแบบฟีบลูปท็อปหรือว่าแบบโก้วสินลูปท็อป มีอยู่2 คน มีพี่หม่ำมีอะไรหลายๆคนเลยแหละ อ๋อ ที่แบบพีทอย่างเงี้ย อืม ก็คือเหมือนได้คอนเนคชั่นกลุ่มหนึ่งมาแล้วก็มันมีทักษะในการแบบจัดการชีวิตมากขึ้น คือวิชามันดูไกลตัวมากแบบเรียนแล้วจะแบบจัดการธุรกิจวางแผนอะไรแต่ว่าสุดท้ายมันซึมซับมาเป็นแบบเป็นความคิดเราให้เป็นระบบมากขึ้น ส่วนข้อเสียไฟแนนซ์ยากจัดเมทริกยากจัดแคลคูลัสยากจัด ยาก แค ใช่ ล ไหม คูลัส1 2ฟังเรียนวะ คือฟังเคยเรียนตอนสอบเข้าเหมือนกันแต่ลืมหมดแล้วนะตอนเนี้ย พี่น้องขอชีวิตเลยนะแบบแคลคูลัส ใช่ไหม แบบเป็นอะไรที่แบบมหาลัยนี่พี่เกลียดอะเกลียดอะ แต่ก็ผ่านมาได้ หามาได้ด้วยดี หมายถึงว่า ดีเนาะ ดีดอกแล้วสมัยเรียนฟังกินข้าวที่ไหนบ่อยทำไมพี่ไม่เคยเจอฟังตอนเรียน คือคณะแพทย์มันค่อนข้างออกมาจากจุฬาใหญ่อะ อ๋อมันอยู่โซนสยามใช่ไหมตึกแพทย์อยู่ไหน สารแดง อ๋อจุฬา มันอยู่โรงพยาบาลจุฬา อ๋อ ใช่ นั่นแหละ ก็คือติดกับโรงพยาบาลจุฬา ก็คือคนละฝั่งกับเราคนละฝั่งกับเรา เป็นโซนแบบโซนหลุดไปสุด คนละฝั่งกับเราฝั่งจุฬามีบ่อน้ำอ่ะ เอาแล้วมีวีรกรรมไหมพี่มาตอนแบบสมัยเรียนอะไรอย่าง อุ๊ย เงี้ย พี่เคยนะวีรกรรมที่พี่จำแม่นเลย ให้พี่เล่าได้ไหม พี่เคยแบบเหมือนเด็กไม่รู้จักโตครั้งหนึ่งที่หลังคณะบัญชีมันจะเป็นคณะใหญ่มากมันจะมีแบบคนพลุกพล่านมากตอนเที่ยงใช่ป่ะแล้วมีวันหนึ่งแบบตอนกลางวันมันเป็นวันเกิด เพื่อนเขาก็ซื้อเค้กแบบแล้วมันก็จะมีน้ำแข็งแห้งอยู่ในเค้กมา พี่ก็เลยแบบเหมือนเอะใจเล่นพิเรนคือเอาน้ำแข็งแห้งอ่ะยัดเข้าไปในขวดน้ำพูดแล้วปิดฝาแล้วก็ไปวางกลางคณะ
ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่แรง แล้วแบบคนเดินผ่านคณะเป็นผู้หญิงแบบแต่กระโปรงพีชอย่างเงี้ยหน้าตาใสๆกำลังแบบเรียนมาเหนื่อยๆแล้วขวดมันก็สั่นพี่รู้สึกเลยว่ามันแรงแล้วรู้สึกว่ามันแรงมากแล้วถ้าพี่เข้าไปอ่ะมันก็จะระเบิดคามือพี่พี่ก็จะยังไงดีวะมันระเบิดแต่ว่าโชคดีจังหวะระเบิดอ่ะมันไม่มีคนก็มีเด็กนิสิตอ่ะตกใจกับแรงระเบิดนี้แต่ว่าไม่โดนแล้วก็พี่ก็วิ่งไปหลบชั้น4นี่คือเด็กปี 1นะพี่ก็ได้เรียนรู้ว่าพี่ควรโตขึ้นจากเหตุการณ์นี้ได้แล้ว ไม่ควรเอาอย่างนี้เลยขึ้นคำเตือนว่าแต่พี่อยากนั่งแบบฟังมากเลย แป๊บนึงนะมี มันยากนะสำหรับผู้ชายอ่ะ นั่งเป็นเพื่อนฟังพี่อยากนั่งด้วย เอ้ยมาตัวต้อง แล้วตอนนี้พี่มาแบบหมายถึงว่าทำงานอะไร หมายถึงว่านอกเหนือหมายถึงว่าเท่าที่รู้ก็คือเท่าที่รู้เป็นนักแสดงยูทูบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีอย่างอื่นไหมหรือว่าแบบมีอะไร หลังๆพี่ก็ยังอินกับสนุกกับการเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็นอกจากนั้นก็มีทำเนี่ยแหละช่อง YouTube แล้วก็เริ่มพัฒนาแบบพอเราเริ่มมีทีมก็เริ่มเป็นโปรดักชั่นเฮาส์ปีนี้เป็นโอกาสเติบโตที่แบบช่องเราได้ไปผลิตให้ซัพพอร์ตช่องอื่นด้วยรู้สึกว่าเป็นก้าวอีกสเต็ปนึงที่แบบเราไม่ได้ทำแค่ออนไลน์เป็นเบื้องหน้าอย่างเดียวก็แบบมีไปซัพพอร์ตเขา หมายถึงว่าแบบอยากทำแต่ว่า ไม่รู้โปรเซสมันเป็นยังไงแบบกว่าจะ แล้วยังก็ยังไม่ได้อยากสร้างทีมอยากจะลองก่อน ต้องนะครับถ้าใครอยากทำติดต่อได้เลยมีนาคมกับ@gmail.com ที่มาของช่องมีนาคมนี่เป็นยังไงนะ ชื่อเหรอ ชื่อแล้วก็ทำไมอยู่ๆถึงแบบมาทำ YouTube แล้วทำไมมันถึงแบบจริงจังขึ้นมาอะไรเงี้ย ชื่อไม่มีอะไรเลยคือชื่ออ่ะพี่อ่ะชื่อมาร์ชใช่เกิดเดือนมีนามาร์ชแบบมีนาก็เลยไม่อยากตั้งชื่อมาร์ชว่ะมันชัดไปก็เลยเป็นมีนาคม ตอนแรกชื่อมาชูด้วย ตอนแรกชื่อมาชูเป็นรายการก่อนคือตอนแรกพี่ทำรายการเล็กๆเลยรายการเดียวเพราะว่าแบบพี่อยากเก็บสูตรอาหารที่มาทำไว้ทำเองแล้วละกันทำง่ายๆเรียนรู้ไปวันละเมนูอะไรเงี้ยสุดท้ายมันเริ่มแบบสนุกขึ้นแต่คอนเทนต์ขึ้นขยายทีมขึ้นจนเป็นแบบทุกวันนี้ แล้วแบบอยากรู้ว่าแบบอยากทำงานไม่ค่อยตรงสายอ่ะพี่มาแล้วแบบแต่คิดว่ามหาลัยสำคัญไหม สำคัญอย่างที่พี่บอกคือพี่รู้สึกว่าพี่ได้คอนเนคชั่นมาทำให้แบบคือใช่ ดีนะ อย่างนี้ ทำไมนะแล้วเสียงฟังผิดหวังมากเลยนะเมื่อกี้ ไม่แต่รู้สึกว่าพี่ปี๊บเป็นเพื่อนที่ดีของพี่มาเพราะทุกฟังมารายการพี่มา2 ครั้งเจอพี่ปี๊บ2 ครั้งเลย แล้วทุกครั้งที่ฟังอยู่เขาจะอยู่จนฟังกลับแต่เรื่องคอนเนคชั่นคือเรื่องจริงที่เราพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมอะไรมีคอนเนคชั่นอะไรเราจะซึมซับสิ่งเหล่านั้นมาแล้วหรือบางทีแบบเราไม่ต้องเอาเวลาชีวิตเราไปทำเองทุกเรื่องอะเราแบบปล่อยคนอื่นไปเรียนรู้มาแล้วเราเรียนรู้จากเขาอะไรเงี้ยซึ่งคอนเนคชั่นสำคัญ ยอดฮะคือแบบมีคนบอกว่าพี่มาเจ้าชู้ตอนอยู่มหาลัย หรอได้ยินมาจากไหน ก็คือมีพี่ๆรู้จักหลายคนเลยใช่ปะแล้วก็คือเหมือนเขาก็จะแบบมีเพื่อนของเพื่อน ทุกคนเคยเป็นแฟนพี่มา เดี๋ยว ก็จะมีแบบเคยคุยกับพี่มาเคยจะมีแบบคนนี้เคยคุยกับพี่มา ตอนมหาลัยอ่ะพี่อันนี้ขอเล่านิดนึงเราเข้ามาปี 1ใช่ไหมพี่เรียนชายล้วนมาตลอดเซนคาเบียนสุขุมลาพอมันมาโรงเรียนสหะมันเกิดการแบบปลาน็อกน้ำทำไม โลกสวยงามขนาด ทำไมมันมีความอ่อนโยนเกิดขึ้นมีความละมุนเกิดขึ้นในชีวิตจังเลยแบบได้เจอเพื่อนที่แบบมีความแบบอุ้ยทำไมเขาอ่อนโยนเขาพูดจาแบบคือผู้หญิงก็จะมีความแบบอ่อนโยนทนุถนอมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราอบอุ่นความอบอุ่นนี้มันก็พัฒนาให้เราเปลี่ยนสถานะไปเป็นคนคุยถึงจุดที่มันเรียนรู้แล้วมันไม่คลิกก็เลยพัฒนากลับมาเป็นเพื่อนพอมันเป็นอย่างนี้บ่อยๆเข้ามันก็เลยถูกถึงหูฟังนั่นแหละ ไม่แต่เขาก็ไม่ได้พูดในทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องอันนี้ผมว่าพี่มั่นใจมากเพราะว่าพี่ให้เกียรติคนที่เราคุยด้วยแต่ว่าสุดท้ายมหาลัยพี่ไม่ได้มีแฟนหลายคนพี่ก็สักพักพี่ก็คบกับนี่ไงปันมันคือเหมือนคาแรคเตอร์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น มันเป็นวัยแหละไหม เป็น มันเป็นวัย วัย ที่แบบเอาจริงฟังว่าดีหมายถึงว่าแบบเรียนรู้ในวัยที่มันเหมาะสมอะแล้วพอแบบถึงจุดหนึ่งมันก็คงพอแล้วป่ะ ก็ใช่ฟังเป็นคนแบบยิงคำถามจังหวะดีถูกอันนี้ถูก หมาย ใช่ ถึงว่าเรียนรู้แบบก็เรียนรู้จนแบบโอเค มันเราต้องเรียนรู้มันทุกวันอ่ะมันไม่มีวันเราไม่มีวันเข้าใจมัน100%หรอกวันหนึ่งก็ต้องมีเรื่องให้เราแบบเกิดปัญหาความไม่เข้าใจเจอปัญหาแบบใหม่ให้เราได้เรียนรู้ต่อไปคือปกติมันจะแบบสมมติว่านะแดกข้าวไว้มาแดกข้าวกัน แล้วพอมาเจอ กินอะไรยัง ต่างอ่อนเลยอ่อนโยนอ่อนละทวยเลย กินไก่ทอดไหมแบ่งกัน อ่อนโย เฮ้ น ยผู้ชายคือแดกป่ะไม่ต้องแดก
นึกออกไหมมันแบบ เข้าใจ มันต่างกันมาก จริงๆ culture แบบโรงเรียนชายล้วนกับสหะ บทเรียนแบบบทเรียนเรื่องความรักอะไรเงี้ยจากที่ผ่านมา อืม มีบทเรียนแบบยกมาบทเรียนหนึ่งได้ปะคะ พูดเฉยๆนะ แต่พี่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเข้าใจยากแล้วก็คนฟังไปอาจจะแบบอาจจะทำตามยากด้วยเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันต้องเจอด้วยตัวเองถึงเรียนรู้คือแบบเมื่อก่อนอ่ะพี่เป็นคนแบบมีภาพในหัวเยอะมากในปลายทางอยากคบกันให้ถึงจุดนั้นสมมติว่าเรากำลังนับหนึ่งด้วยกันนะแต่พี่พยายามแบบนับหนึ่งให้มันอยู่ในเส้นทางเนี้ยเท่านั้นเพื่อไปถึงตรงนั้น ระหว่างเดินทางถ้ามันแตกออกจากเส้นทางเนี้ยพี่จะไม่ยอมพี่จะแบบทำไมเธอไม่ทำแบบเนี้ยเราต้องไปถึงร้อยด้วยเส้นทางนี้สิแต่จริงอ่ะการไปถึงร้อยมันสามารถแวะข้างทางได้เราอ้อมได้ เราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ได้ ไม่ต้องแบบอยู่ในเส้นตรงเสมอไปพี่เป็นคนแบบอยู่ในกรอบเยอะเกินมาก่อนถ้าย้อนกลับเวลากลับไม่ได้ เอาความคิดตัวเองตอนนี้ไปทำตอนนั้นพี่ก็จะไม่แบบไม่ตีกรอบให้กับความสัมพันธ์เยอะขนาดนั้น ดูโตไหมดูโตไหม โตดูแบบ เขาผ่านมาเยอะไง ดูพอแล้วอ่ะ เราเดินทางมันเหนื่อย แล้วมัน ถ้า เหนื่อย วันหนึ่งถึงโซฟาตัวที่เราอยากนั่งมันนั่งแล้วมันก็โอเค เฮ้ยนะ ฟังเอาไปตัดเป็นไฮไลท์ได้ดึงให้ชายละดึงให้ชายละ แคบเข้าแคบนะ โอเค ต้องดอลลี่เข้ามา เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึงมีคำถาม ดอลลี่หน้าก่อนดอลลี่หน้า นี่ตัวเองเหรอ ไม่เอาก่อนเนี่ย มองชีวิตตัวเองแบบอีก 5 ปี 10 ปียังไงไหมคะ มีแบบมีแพลนชีวิตอะไรอย่างงี้ไหมคะ 5 ปีอ่ะพี่คิดว่างานคงพี่ยังสนุกกับมันอยู่แต่พี่ยังวาดภาพตัวเองไม่ออกแต่ว่า ตอนเนี้ยอย่างปีใกล้ๆ5 ปีเนี้ยออฟฟิศอะไรต้องเป็นรูปเป็นร่างพี่ทำออฟฟิศอยู่ให้ช่องแล้วก็ทีมก็คงจะแข็งแรงขึ้นขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็สำหรับชีวิตส่วนตัวก็แบบ แต่งไหม แต่งงานแต่แต่งงานมีเพียรแผนอยากแต่งงาน แล้วก็แต่10 ปีเนี่ย ลูกไหม มีลูกไหมมีลูกแล้วก็อยากเห็นแมนยูกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก มาให้10 ปีเลยเหรอ ไปแชมเปี้ยนลีก 10 ปีเลยเหรอ ทางอายู่เท่าไหร่ ฟัง25แล้วเหมือนกัน เออ เร็วมากเร็ว เดี๋ยวช่วงนี้จะเร็วมาก เร็วมาก 25 ถึง 30 ตอนฮอร์โมนยังแบบเด็กมากเลย ฮอร์โมนตอนนั้นพี่ดูแบบเป็นพี่เวรแบบดูเด็กแบบตัวปลุกปั่น ไม่แต่ก็ดูเป็นแบบสนุกอะหมายถึงว่าแนวแบบผู้ชายแบบสนุกอะนึกออกปะ อืม เออ ฉันชอบเที่ยว อารมณ์อย่างเงี้ย แล้วน้ำมันมองฟังเป็นยังไง แล้วตอนนั้นอะ เรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อย คือเราจะไม่กล้าไปแหย่ฟังเท่าไหร่ ใช่ แต่ว่าพอขี้มูกปุ๊บอะโอเคละได้ให้กูกินขี้มูกฟัง น่าจะมีนะไปดูกันได้ใน Frozen Hormone อะเซิร์ชรายการ Frozen Hormone มันจะมีตอนที่มาร์ทกินขี้มูกฟัง ในมุมมองของผู้ชายเนี่ยแบบว่าหมายถึงอยากรู้ว่าแบบผู้หญิงแบบไหนที่โอเคแล้วไม่โอเค แบบไม่โอเค ไม่โอเคก็ได้ ยากจังเลย ในแต่ละคนมันก็จะมีตัวแปรที่แตกต่างกันคือสมมุติว่าพี่มองว่าแบบเนี้ยพี่ชอบ มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาดีหรือไม่ดี เก็ต แต่ว่ามันเป็นอยู่กับทัศนคติเราเองมากกว่า อาจจะตอบยากแต่ว่าคนไม่ดีคือโจรไหม แบบแต่พี่ถ้าวิธีการดูนะพี่ว่าหนึ่งที่สังเกตได้คือ เราต้องรู้สึกว่าเขาอะอยู่กับเราเพราะตัวเราอะไม่ใช่แบบสิ่งภายนอก ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียงถ้าตอบแบบ อันนี้ดีนะ อันนี้ดี จะตอบว่าใครดีไม่ดียากมากยากมาก มีอะไรฝากถึงคนดูไหมคะน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโตแล้ว อะไรก็ได้ โดยรวมในชีวิตแม้กว้างมากแต่ว่า มาก พี่ว่าเวลาแบบสมมติว่าพ่อแม่สอนอะไรหรือใครสอนอะไรอ่ะไม่ต้องไปเถียงเขาต่อให้เราไม่เข้าใจนะเพราะสุดท้ายเราก็จะไม่เข้าใจ ถ้าเราต้องปล่อยให้เราเจอเรื่องนั้นเอง แล้วก็ได้รับบทเรียนได้รับการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องชีวิต เรื่องความรักเรื่องความคิดต่างๆเราจะน้อยมากที่จะมีเหตุการณ์ที่มีคนมาสอนพี่แล้วพี่แบบอ๋อครับผมเข้าใจแล้วไม่มีทางพี่ก็จะแบบครับไปก่อนแต่ว่าไม่เข้าใจอยู่ดีต้องปล่อยให้ตัวเองเจอ พอเจอแล้วคำถามเหล่านั้นมันหมดไปจริงๆแล้วพี่ก็เข้าใจมันจริงๆให้ตัวเองได้เรียนรู้กับการใช้ชีวิตไป แต่ว่าให้อยู่บนฐานของการมีสติแค่นั้นเองอย่าคึกขนองเกิน อ แล้ว ย่า ก็ งเช่นน้ำแข็งแห้งใส่ขวดไม่เอา ไม่เอาแล้ว ใช่อะไรคือคึกขนองนั่นแหละก็ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งการเรียนคิดอะไรก็แฮปปี้มีอะไรก็ปรึกษาพี่หรือพี่ฟังได้พี่ฟังเป็นผู้หญิงที่มีความคิดมากเลยนะมีอะไรก็ถามพี่ฟังได้ คอมเมนต์ได้ เท่าที่แนะนำเพราะพี่กับฟรังเคยไปติวเด็กทั้งห้อง ใช่ ที่ศูนย์ประชุมศิริกิติ์ ใช่นะดูมีความรู้ป่ะ เฮ้ย ตอนนั้น เท่ว่ะ เออ ติวเรื่องอะไรอ่ะ ไม่แต่ตอนนั้นเขาสัมภาษณ์เนาะไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ แนะ ย นำแบบเรื่องการเรียนแบบ ไปกับพี่คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง อืม ที่มาทำงานที่นาดาว อ่า เหมือนเพิ่งเข้ามา แล้วก็สวยพี่ไม้ก็มาถามฟังว่านี่คือใคร จ่ายขอประชุมศูนย์ศิริกิติ์ นั่นเลยแบบฉากแรก ประชุมศิริกิติ์แล้วอ่ะทำไมต้องมาทำอะไรแบบนั้นไป ยังตาน้องน้ำอยู่ไงยังตกใจอยู่ ไม่ค่อยน็อกเท่าไหร่ปิดเถอะ แม่สวยแล้วเมื่อกี้จบแล้วสวยมากบ๊ายบายขอบคุณนะ